วัสดีครับใครๆก็เข้าครัวนะครับวันนี้ผมเชฟก๊อตอีกแล้วนะครับก็มีเมนูฟิวชั่นนะครับมาแนะนำกันเป็นเมนูสตูซีฟู้ดนะครับผักร็อกเก็ตนะครับหน้าตาจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมพร้อมๆกันเลยครับสำหรับส่วนผสมของเมนูสตูซีฟู้ดผักร็อกเก็ตนะครับอย่างแรกก็เป็นซีฟู้ดนะครับวันนี้มีกุ้งนะครับผมกุ้งสามารถใช้สายพันธุ์ไหนก็ได้นะครับไซส์ไหนก็ได้นะครับวันนี้เป็นกุ้งลายเสือนะครับต่อมาเป็นหอยครับผมสามารถใช้ได้ทุกประเภทนะครับไม่ว่าจะเป็นหอยตลับหอยลายหอยแมลงภู่นะครับปลาหมึกครับผมส่วนผสมต่อมานะครับก็จะเป็นผักป่วยเล้งนะครับตัวนี้สามารถเปลี่ยนเป็นผักโขมได้นะครับต่อมาเป็นผักร็อกเก็ตครับใบไทม์ต่อมาเป็นน้ำเปล่านะครับหรือว่าเป็นน้ำสต๊อกก็ได้ครับผมชีสมอสซาเรลล่าสดครับไวน์ขาวครับมะเขือเทศเชอร์รี่ครับพาร์สลีย์ปาปริก้าถ้าไม่มีปาปริก้าสามารถใช้ส่วนผสมอื่นได้นะครับอย่างเช่นผงกะหรี่พริกไทยเยนหรือมาซาล่าก็ได้นะครับต่อมาเป็นพริกแห้งน้ำมันพืชกระเทียมครับใบกระวานเกลือแล้วก็สุดท้ายนะครับคือพริกไทยครับผมตอนนี้ส่วนผสมก็ครบแล้วเดี๋ยวเราไปลงมือทำพร้อมๆกันเลยครับสำหรับเมนูสตูซีฟู้ดผักร็อกเก็ตนะครับเราจะมาเริ่มในส่วนของตัวซอสร็อกเก็ตกันก่อนนะครับง่ายๆครับผมเราจะมีผักร็อกเก็ตนะครับก็นำลงเครื่องปั่นนะครับลงเลยต่อมานะครับผมจะนำผักป่วยเล้งนะครับหรือว่าจะใช้เป็นผักโขมก็ได้นะครับใส่ลงเครื่องปั่นเหมือนกันเพราะว่าเหตุผลที่ต้องใช้ผสมกันก็คือถ้าเราใช้ป่วยเล้งอย่างเดียวนะครับเราก็จะไม่ได้กลิ่นของร็อกเก็ตหรือถ้าใช้ร็อกเก็ตอย่างเดียวนะครับความเข้มข้นของกลิ่นและรสเนี่ยมันจะแรงเกินไปเพราะฉะนั้นใช้อย่างละครึ่งนะครับได้ทั้งกลิ่นและรสนะครับแล้วก็ความเข้มจากสีเขียวด้วยนะต่อมานะครับผมใส่น้ำเปล่าแล้วก็เกลือกับพริกไทยเล็กน้อยนะครับไม่ต้องเยอะเสร็จแล้วก็ปั่นนะครับดูจากสีนะครับสีที่ต้องการนะครับจะเป็นสีเขียวสดนะครับแล้วก็มีความละเอียดนะตอนนี้คิดว่าได้แล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะเริ่มไปทำในส่วนของสตูซีฟู้ดกันต่อเลยสำหรับเมนูสตูซีฟู้ดนะครับเราก็จะเริ่มจากการตั้งกระทะให้ร้อนก่อนนะครับผมจากนั้นนะครับก็จะใส่น้ำมันตามด้วยกระเทียมนะครับแต่ว่ากระเทียมเนี่ยผมจะทุบก่อนนะครับเอาแค่บุกนะครับเพื่อให้ได้กลิ่นของกระเทียมที่หอมเมื่อใส่กระเทียมแล้วนะครับก็ให้เขาพอมีกลิ่นนะครับเล็กน้อยต้องระวังเรื่องของไฟนะครับอย่าให้ไฟแรงมากถ้าเกิดไฟแรงมากเนี่ยกระเทียมนะครับจะไหม้นะต่อมานะครับพอรู้สึกว่าเริ่มได้กลิ่นกระเทียมแล้วนะครับเราก็จะใส่ใบไทม์นะครับวันนี้ผมมีใบไทม์เป็นใบไทม์สดนะครับซึ่งกลิ่นจะค่อนข้างดีกว่านะครับใบไทม์แห้งกลิ่นกระเทียมกับใบไทม์เริ่มออกแล้วนะครับผมก็จะใส่กุ้งนะครับลงไปตามด้วยหอยแล้วก็ปลาหมึกนะครับเราก็จะผัดให้ซีฟู้ดนะครับสุกในระดับหนึ่งนะครับแต่ไม่สุกเต็มที่นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องนำไปเคี่ยวอีกนะครับเพราะมันเป็นสตูถ้าเราทำให้ซีฟู้ดสุกมากเกินไปเนี่ยเนื้อมันจะแข็งกระด้างนะครับก็จะไม่อร่อยต่อมานะครับผมก็จะใส่ใบกระว่านแล้วก็ไวน์ขาวนะครับ
ก็จะพักซีฟู้ดเขาไว้แป๊บหนึ่งนะครับให้ความร้อนเนี่ยทำให้ไวน์ขาวนะครับระเหยแอลกอฮอล์ออกไปตอนนี้นะครับผมก็จะใส่ในส่วนของเครื่องเทศทั้ง2ชนิดนะครับจากนั้นนะครับผมจะทิ้งซีฟู้ดของผมในกระทะประมาณ 2-3 นาทีนะครับแล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูกันครับครับหลังจากที่เราตุ๋นนะครับหรือว่าสตูเจ้าซีฟู้ดของเราในสักพักหนึ่งแล้วนะครับผมก็รู้สึกว่าตอนนี้น่าจะพร้อมแล้วนะครับที่จะปรุงเครื่องปรุงที่เหลือนะครับต่อมานะครับผมจะใส่ในส่วนของซอสร็อกเก็ตนะครับที่เราได้ปั่นกันไว้แล้วนะครับวิธีการก็คือต้องปิดไฟก่อนนะครับเพราะว่าส่วนผสมตัวนี้มีคลอโรฟิลล์จากผักค่อนข้างเยอะถ้าเรานำลงไปใส่ในกระทะหรือหม้อที่ร้อนจัดๆนะครับสีเขียวจะเปลี่ยนเป็นสีดำนะครับเพราะฉะนั้นผมจะปิดไฟก่อนแล้วค่อยใส่สังเกตนะครับว่าตัวซอสเนี่ยนะครับจะมีน้ำของเขาอยู่ในระดับหนึ่งอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราอาจจะไม่ต้องเติมน้ำเพิ่มนะครับก็ดูที่ความเหมาะสมของความเหลวความข้นนะครับต่อมานะครับก็จะเป็นมะเขือเทศปรุงรสเกลือพริกไทยครับผมก็จะมีสีสันของสีเขียวตัดกับสีแดงให้เห็นนะครับผมจะคลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนนะครับเพื่อที่จะปรุงรสแล้วก่อนเสิร์ฟเราถึงจะเปิดไฟแรงอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะถ้าไม่งั้นเนี่ยสีเขียวจะกลายเป็นสีคล้ำๆดำๆจะไม่สวยตอนนี้ผมก็จะชิมก่อนนะครับว่ารสชาติได้หรือยังนะครับผมขอใส่พริกไทยครับรสชาตินะครับแล้วก็กลิ่นของ Watercress เนี่ยของตัว Watercress หรือว่า Rocket เลยเนี่ยจะค่อนข้างแรงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่ที่ความชอบของคนถ้าใครชอบมากก็ใส่ได้มากใครชอบน้อยใส่ได้น้อยนะครับหา Watercress ไม่ได้ใส่ Rocket หา Rocket ไม่ได้ใส่ Watercress กลิ่นจะคล้ายๆกันคือจะมีความเข้มข้นนะครับกลิ่นจะค่อนข้างกลิ่นเขียวๆนิดนึงขมๆหน่อยๆนะครับผมต่อมาผมก็จะเปิดไฟเมื่อเปิดไฟแล้วนะครับผมจะใส่เจ้ามอสซาเรลล่าสดลงไปชอบมากใส่มากนะครับอันนี้เสร็จแล้วนะครับผมก็จะปล่อยให้มอสซาเรลล่านะครับได้รับความร้อนสัก 2-3 นาทีนะครับเกิดความนิ่มเกิดความเยิ้มแล้วเดี๋ยวเราก็จะนำเจ้าสตูซีฟู้ดของเรามาแต่งจานกันครับผมแล้วก็ตกแต่งด้วยใบพาสลีย์ครับผมก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับเมนูสตูซีฟู้ดผักร็อกเก็ตนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่ต้องการติดตามชมสูตรอาหารแบบละเอียดนะครับสามารถเข้าไปชมได้ที่ foodtravel.tv สำหรับวันนี้สวัสดีครับ